สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุโขทุกคนครับพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับเบาช็อกโกแลตชาแนลครับผมมีเมนูตำทะเลครับพี่น้องทะเลก็มีกุ้งมีเมือกมีลูกชิ้นครับพี่น้องไม่ได้พอกันหลายมือครับพี่น้องจะเป็นแจ้งๆไงครับพี่น้องเดี๋ยวไปเห็นครับมีปลาครับพี่น้องปลาขาวหน้าครับผมทอดครับผมมีผักบุ้งนิดหน่อยครับผมมาครับพี่น้องเพื่อได้พอกันโดนกับแสบเพื่อครับพี่น้องลุยครับพี่น้องมาน้ำกันครับจ้าครับโอ้ไปแดกนัวครับพี่น้องนัวนัวโผล่นั่นหรอครับพี่น้องไปพบปล่อยเป็นฟังซ้ำมือพี่น้องนี่ก็เลยมาทักทายพี่น้องครับปากห้องบึมๆครับพี่น้องคนโตเขาก็ซ่อครับคนเขาก็ซ่อครับพี่น้องตกแห้งหนึ่งห้างเจอครับบ้านกับโต๊ะมันเนี่ยกับโต๊ะก็ดีใจแท่นข้าวหน้าครับพี่น้องแรงหักแรงเนี่ยครับดีใจแท่นต้นเขาด้วยครับก็เรียนหนาเรียนนะครับพี่น้องไม่ค่อยดีดูเสือลบหนาลบหลังอยู่เดี๋ยวเรียนไปเอานกครับน้ำพ่องครับพี่น้องพ่องเราก็เรียนไปเอานกเห็นกุ้งแล้วตัวกุ้งซี่ตัวหาตัวเลยครับเมนูเนี่ยอยู่ในราคา70 บาทครับพี่น้องตำทะเลครับตัวเราก็เย็นย่างชิ่งเอาต้นสั่งต้นยูคามาลงหรอพี่น้องปลูกต้นยูคานะครับเป็นเกษตรกรครับผมชีวิตโรงงานมีแต่นี่ครับผมหาขี่เสริมไปครับขี่เสริมไปเฮ็ดอย่างเดียวมันบ่พ่อสิมีครับพี่น้อง
กนัวน้องสมชาสมลืออยู่ร้านเนี่ยแซ่บอยู่ครับเขาน้ำกันน้อยก็จะแซ่บแต่ว่าน้ำก็ย่อยปอกปอกลองใบแรงๆครับใบแรงๆมันใบ3แล้วครับมันต้องเล่นกินยุ่นใส่เทียงหน้าไฟหยาครับยังไม่มีเสียงฝนกูกินตำกับอะไรข้าวโพดครับผมเพื่อนมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วกดติดตามนะครับพี่น้องให้บ้าวสกอตเลยนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจเสร็จคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเสมอนะครับพี่น้องผมบ่อยากครับถ้าว่าเราแรงบ่เร็วพี่น้องกินนี่คือโตอยู่ให้อยู่หน้านี่กับย่างกับแซ่บพี่น้องประเทศมันกินไม่พอกับพ่อกับแม่ด้วยยังดีแซ่บครับความสุขความกับพ่อกับแม่ตัวอันนี้แม่ไปทำงานครับพ่อมันไปเบิ่งน้ำฝนตกแห้งผู้เดียวก็แซ่บพวกเราครับพี่น้องนี่กินแซ่บครับ
ผู้ใดมากะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้บ้าวสกอตน้ำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อฝากกันเด้อครับเด้อกันช่องให้มันฮอดดังๆคือเขาเจ้านะครับพี่น้องอยากเฮ็ดอันนี้เป็นช่อง YouTube นะอยากเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมอีกอยู่ครับพี่น้องโดยมันเลยสิเป็นอาชีพหลักก็ได้ครับพี่น้องขึ้นอยู่กับพี่น้องสิซอยกดติดตามกดแชร์ให้ผมนะครับพี่น้องฝากกันเด้อครับเด้อขอบคุณครับ